สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับพ่อใหญ่คำแก้วของเรานะครับว่าที่การหลับการนอนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้วันนี้ก็ฝนตกอีกนะครับวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับตกทั้งวันเลยครับวันนี้นะครับ 3-4 วันเลยนะครับตกมาทั้งวันเลยนะครับตกมาทั้งวันเลยสวัสดีไปยังพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจกับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับอันนี้ก็มาชมพ่อใหญ่นะครับในวันที่ฝนตกนะครับว่าพ่อใหญ่อยู่ยังไงนะครับนี่ก็เป็นที่นอนของพ่อใหญ่นะครับที่นอนนะครับตอนกลางคืนของพ่อใหญ่นะครับวันนี้ก็จะเฉะๆหน่อยนะครับนี่ก็เฉะมาหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับก็ไม่ได้หลับได้นอนกันมาก็หลายวันแล้วนะครับพ่อใหญ่ของเรานะครับเพราะว่าฝนตกนะครับก็อาศัยกันอยู่ตามร่มไม้นะครับอาศัยร่มไม้อยู่นะครับอาศัยร่มไม้เป็นที่หลับที่นอนนะครับก็จะมีพลั่วนะครับเอาไว้สำหรับตากดินนะครับไปใส่นะครับไปใส่ตรงไหนที่เฉะๆนะครับตอนนี้ก็เฉะมากนะครับเฉะมากเลยนะครับนี่ก็เป็นชีวิตความเป็นอยู่ของชมทีมงานช้างป่าของเรานะครับ90นะครับ90%นะครับไม่มีโรงช้างนะครับนี่ก็เป็นที่หลับที่นอนของพ่อใหญ่นะครับตรงนี้นะครับเป็นที่นอนของพ่อใหญ่เลยนะครับนี่คือบ้านของพ่อใหญ่นะครับตรงนี้นะครับเป็นบ้านของพ่อใหญ่เลยนะครับของพ่อใหญ่คำแก้วนะครับนี่ก็ฝนตกนะครับฝนตกก็ลำบากหน่อยนะครับลำบากหน้าฝนนะครับก็ดินก็จะเฉะหน่อยนะครับจะเฉะแล้วก็จะหลับจะนอนยากนะครับการนอนการกินก็จะลำบากนะครับเพราะว่าฝนตกหน้าฝนก็จะลำบากหน่อยนะครับพ่อใหญ่ของเรานะครับก็เราก็จะฝ่าฟันวิกฤตหน้าฝนนี้ไปด้วยกันนะครับก็สู้ๆนะครับพ่อใหญ่เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวหน้าฝนก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวหน้าฝนก็จะหมดนะครับพอหน้าฝนหมดก็เข้าหน้าหนาวพ่อใหญ่ก็จะได้นอนพักเต็มอิ่มนะครับเพราะว่าหน้าหนาวก็พื้นดินไม่แฉะนะครับนอกอากาศก็เย็นสบายนะครับพ่อใหญ่ก็จะได้นอนแบบจะได้นอนพักผ่อนเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับถ้าหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะครับจะได้นอนพักผ่อนเต็มที่นะครับแต่ถ้าหน้าฝนก็ยังว่านะครับเนาะบางอาทิตย์ก็ต้องยืนนอนยืนหลับเอานะครับยืนนอนเอานะครับเพราะว่าก็ไม่มีที่หลบเหตุหลบผลนะครับนี่คือชีวิตจริงเลยนะครับของซุ้มทีมงานช้างป่าของเรานะครับก็ยังมีซุ้มทีมงานช้างป่าอีกหลายเชือกนะครับที่ไม่มีโรงนะครับที่ต้องอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้นะครับเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะครับไม่ว่าจะฝนตกแดดออกนะครับพ่อใหญ่ก็ต้องอยู่กันตามร่มไม้นะครับไม่ว่าหน้าฝนจะผ่านมากี่ฤดูกี่ปีนะครับก็ต้องอยู่อย่างนี้นะครับนี่คือชีวิตจริงนะครับเราก็ทำไงได้นะครับเนาะเราก็ต้องอยู่กันแบบทีมงานช้างป่านะครับอยู่กันในป่าอาศัยต้นไม้เป็นที่หลบแดดหลบฝนเอานะครับก็ยังดีนะครับที่มีต้นไม้ให้หลบแดดหลบฝนนะครับถ้าไม่มีต้นไม้ก็ต้องยืนตากแดดนะครับแต่เราก็ยังดีนะครับที่มีต้นไม้ไว้สำหรับหลบแดดหลบฝนนะครับนี่ก็เฉะหน่อยนะครับพื้นที่ก็จะเฉะนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกก็จะเฉะเป็นธรรมดานะครับเฉะเป็นธรรมดายิ่งถ้าพ่อใหญ่เดินบ่อยๆนะครับยิ่งเดินบ่อยยิ่งเฉะนะครับเดินไปเดินมาบ่อยๆจะเฉะมากเลยนะครับนี่ก็ดีหน่อยนะครับที่พ่อใหญ่ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับพ่อใหญ่ก็จะยืนอยู่กับที่เป็นส่วนมากนะครับไม่ค่อยเดินก็จะเดินเฉพาะเวลาที่พ่อฟานเอาอาหารมาให้พ่ออยากก็เดินไปเดินมานะครับก็ตรงไหนที่เฉยๆนะครับนู่นนะครับพ่อใหญ่ก็มีเดินไปเดินมาทั่วแล้วครับน้องเขาช้างนะครับน้องเราก็ผูกไว้ตอนนี้เขาเดินไปเดินมาตรงไหนเฉงมากถ้าเฉงมากนะครับเราก็ขุดดินนะครับขุดดินไปใส่ให้นะครับขุดดินไปใส่ให้พ่อใหญ่นะครับยิ่งถ้ายืนอยู่กับที่เลยนะครับก็จะมีขาปงขาเปื่อยนะครับนี่ก็ยังดีนะครับที่พ่อใหญ่ก็ยกเดินไปฝั่งนั้นเดินไปฝั่งนี้นะครับเดินไปฝั่งนั้นฝั่งนี้นะครับนู่นนะครับจมเลยนะครับจมขาเลยนะครับโคลนนะครับจมเล็บเลยนะครับตกหนักนะครับตกหนักนะครับตกนี่ก็ตกทั้งวันจริงๆนะครับทั้งวันจริงๆสมกับว่าพายุนะครับพายุเข้าก็ตกทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีสักวันหนึ่งนะครับที่ไม่ตกนะครับพ่อใหญ่ก็จะได้นอนเต็มอิ่มนะครับอาหารช่วงนี้นะครับก็ยังดีนะครับที่พ่อควานนะครับนี่นะครับสะสมอาหารไว้นะครับไป
ตัดหญ้ามาตอนเช้านะครับมาเก็บไว้นะครับไว้ให้พ่อใหญ่นะครับอาหารก็ต้องหาวันต่อวันนะครับต้องหาวันต่อวันนะครับหน้าหนาวอย่างนี้ก็ช้างจะไม่ค่อยอ้วนนะครับสำหรับช้างหน้าหนาวนะครับจะไม่ค่อยอ้วนเพราะว่าเขาก็จะไม่ค่อยได้นอนนะครับจะไม่ค่อยได้นอนก็จะมีผอมนะช้างหน้าฝนนะครับช้างหน้าฝนพูดผิดนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับช้างหน้าฝนก็จะไม่ค่อยอ้วนนะครับช้างหน้าฝนจะไม่ค่อยอ้วนถ้าช้างหน้าหนาวกับช้างหน้าร้อนก็จะอ้วนนะครับเพราะว่าได้หลับได้นอนเต็มที่นะครับได้หลับได้นอนเต็มที่ถ้าช้างหน้าฝนก็สำหรับช้างที่ไม่มีโรงช้างอยู่ก็จะไม่ค่อยอ้วนนะครับไหนจะฝนตกไหนจะยุงเยอะในวันที่ฝนไม่ตกยุงก็เยอะนะครับยุงก็เยอะนอนก็ไม่ค่อยเต็มอิ่มอีกในวันที่ฝนตกไม่มียุงก็จริงแต่ฝนตกนอนไม่ได้พื้นดินแฉะในวันที่ฝนไม่ตกดันมียุงเยอะอีกนะครับนอนก็นอนไม่ได้วันที่ฝนตกให้อาหารให้หญ้าให้อาหารก็ลำบากนะครับก็กินไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่านู่นนะครับพื้นดินก็เฉะนะครับเราก็เอาอาหารให้อย่างนี้ก็อาหารก็เปียกน้ำฝนเปียกดินโคลนเปียกอะไรนะครับก็จะทานกันลำบากนะครับก็จะยากจะลำบากนะครับสำหรับช้างที่ไม่มีโรงช้างอยู่นะครับไม่มีโรงช้างให้หลบแดดหลบฝนนะครับพ่อใหญ่ของเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับเราก็จะมีทุนมาสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆรอก่อนนะครับรอให้ถูกรางวัลที่1ก่อนนะครับพ่อใหญ่เดี๋ยวพ่อใหญ่จะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับนี่นะครับผิวหนังก็อย่างว่านะครับช่วงหน้าฝนอย่างนี้ก็ผิวหนังก็จะแบบชุ่มชื้นดีนะครับชุ่มชื้นดีก็จะเหี่ยวย่นนะครับเพราะว่าเหมือนคนเรานะครับเวลาฝ่ามือคนเรานะครับลองแช่น้ำนานๆนะครับลองโดนน้ำนะครับฝ่ามือก็จะเหี่ยวเหมือนกันนะครับจะเหี่ยวนะครับช้างก็เหมือนกันนะครับเวลาโดนน้ำฝนน้ำฝนไปเยอะๆตัวเขาจะหดนะครับหนังเขาจะเหี่ยวย่นลงนะครับนี่นะครับงางอนเลยครับพ่อใหญ่งางอนเลยนะครับงานี่ก็ตอนนี้ก็ไม่กล้าไปผูกกับต้นไม้แบบต้นเล็กๆก็ไม่กล้าผูกนะครับกลัวพ่อใหญ่จะเอางางาไปค้ำต้นไม้นะครับเพราะว่าเวลาไปผูกกับต้นไม้นะครับพ่อใหญ่ก็จะเอางาค้ำต้นไม้เพื่อทำการนอนนะครับก็มีครั้งหนึ่งนะครับเอางาไปค้ำต้นไม้แล้วก็นอนไม่รู้ทำท่าไหนนะครับงาหลุดเข้าไปติดกับต้นไม้นะครับเอาออกกว่าจะได้นะครับเกือบได้โค่นต้นไม้ทิ้งนะครับเกือบได้โค่นต้นไม้ทิ้งเลยครับตอนนั้นนะครับก็ยังดีนะครับที่สามารถเอาออกได้นะครับเพราะว่าความง่วงเป็นเหตุนะครับสังเกตได้เลยงาเข้าไปติดเลยนะครับเพราะว่างาก็กำลังจะไข่กันนะครับงาก็เริ่มจะแคบลงแล้วนะครับพวกควานก็จะทำการไปปลูกในปงในป่าก็จะดูนะครับว่าต้นไหนเล็กต้นไหนใหญ่ถ้าต้นเล็กก็ปลูกไม่ได้นะครับกลัวพ่อใหญ่เอางาไปค้ำกับต้นไม้เดี๋ยวเผลองาเข้าไปติดกับต้นไม้ซวยเลยนะครับเนี่ยนะครับบรรยากาศนะครับนู่นนะครับนี่ก็น้ำไหลนะครับเป็นน้ำทางที่พ่อใหญ่อยู่นะครับเป็นทางน้ำไหลด้วยนะครับนู่นจะไหลลงไปนู่นนะครับไหลลงไปข้างล่างนะครับตรงข้างหน้านะครับนี่นะครับน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างส่วนข้างหลังก็เป็นป่าที่ปลูกหญ้านะครับยังไม่ได้ปลูกเลยครับเพราะปลูกไปบางส่วนแล้วปลูกยังไม่เสร็จอีกบางส่วนนะครับถ้าหน้าฝนนะครับถ้าเราปลูกไว้กับที่เดียวนะครับเราไม่ทำการย้ายหลักนะครับมีขาเปื่อยนะครับถ้าดินเฉยมากๆขาเปื่อยนะครับพี่พ่อควานก็ต้องไปเข็นไปหาเข็นทรายนะครับเข็นทรายนะครับมาเทให้กับพ่อใหญ่นะครับพอเวลาเฉยมากๆนะครับเราก็ไปเข็นทรายนะครับไปหาทรายนะครับไปหาทรายมาเพื่อที่จะมาเทบริเวณที่เฉยๆนะครับทรายก็จะซับน้ำซับอะไรซับโคลนนะครับจะไม่ให้เฉยเท่าไหร่นะครับจะไม่เฉยนะครับก็บรรเทาไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับบรรเทาไปได้ขั้นหนึ่งนะครับทรายช่วงนี้ก็ยังว่านะครับหน้าฝนแล้วก็หายากนะครับฝาทรายก็หายากเราจะซื้อเขาก็เขาขายเป็นคิวนะครับขายเป็นคิวก็ยังว่านะครับเราจะเอาคำลงคะแนนที่ไหนจะซื้อครับเนาะเพราะว่าหน้าฝนนี้ก็จะไปหาทรายตามน้ำมูลก็หายากนะครับก็ยังดีนะครับที่พอยังพอจะหาได้หน่อยนะครับจะพอหาได้นะครับก็ไปหาเอานะครับมาใส่นะครับถ้าบางทีก็ไม่มีจริงก็เอาตามน้ำไหลนะครับตามแหล่งน้ำตามป่านะครับตรงไหนที่น้ำเป็นโคลงที่น้ำไหลลงมานะครับพอน้ำหยุดไหลพอแห้งพอแดดออกสะแห้งๆก็จะมีทรายนะครับก็จะไปขุดเอาทรายตรงนั้นนะครับมาเทให้กับพ่อใหญ่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เฉะนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาทรายลงนะครับเอาทรายลงในบริเวณที่พ่อใหญ่อยู่เนี่ยก็จะไม่เฉะนะครับจะไม่เฉะแต่ก็ยังว่านะครับดินทรายนะครับพอเจอน้ำก็พัด
คาหายหมดนะครับนี่พ่อควานเขาเอามาใส่เยอะนะครับไปขุดมาใส่เยอะนะครับแต่ก็น้ํามานะครับฝนตกลงมาก็ซอกเอาดินทรายหายไปหมดเลยนะครับขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมและเป็นกําลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับคนทําคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ต้องขออนุญาตนะครับลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะครับฝนก็ตกลงมาทั้งวันนะครับวันนี้เดี๋ยวก็จะยังไม่ถึงเวลาสักพักก็จะเอาอาหารให้พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ก็จะทานลําบากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคําว่าสวัสดีครับขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ